วัสดีค่ะสวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะเที่ยงบ่ายๆแบบนี้ค่ะคนอยู่กับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะใช่ค่ะวันนี้จะเจอเราทั้งวันนะคะโดยเฉพาะดิฉันเนี่ยวันนี้เป็นเชอรี่ชาแนลนะคะคุณไม่ใช่ยังเป็นบันเทิงไทยรัฐนี่แหละแต่ว่าดิฉันขยันช่วงนี้นะคะมากันที่ข่าวแรกจะบอกว่าครอบครัวบุญทองเหมือนว่าสารสายใยสัมพันธ์เนี่ยเหมือนจะกลับมาดีขึ้นหลังจากที่ได้หลานชายกำลังน่ารักน่าชังเลยนะคะน้องเทคออฟคลอดมาปุ๊บเนี่ยก็ทำให้สภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวและก็สภาพความเป็นอยู่ทางด้านจิตใจความสัมพันธ์ของครอบครัวทุกอย่างนั่นแหละในครอบครัวเนี่ยมันจะดีขึ้นนะคะเรื่องราวสุดดราม่าภายในตระกูลครอบครัวบุญทองเขาเนี่ยจะมีสัญญาณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเป็นระยะค่ะหลังจากที่นักแสดงสาวกุญแจซอนป่านทอทองได้ให้กำเนิดลูกชายน้องเทคออฟนะคะหรือว่าเด็กชายเหนือเมฆเลิศพัฒนาไทยด้านคุณแม่มุกดาที่ก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะเสียใจแล้วก็ออกไปทางโกรธนิดหน่อยนะงอนลูกสาวนิดนึงแต่ว่าพอได้เจอไปเจอหลานชายปุ๊บใจอ่อนลงพร้อมกับถือโอกาสปรับความเข้าใจกับคุณแจซอนด้วยเช่นเดียวกันกับแจกันค่ะแจกันเป็นน้องสาวของคุณแจซอนนะคะก็ได้โพสต์ภาพคู่กับพี่สาวแล้วก็หลานชายตัวน้อยพร้อมกับข้อความขอบคุณพี่สาวแล้วก็ทุกๆคนที่ให้กำลังใจครอบครัวเธอให้ผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะแล้วก็ดูท่าว่าน้องเทคออฟนี่แหละจะเป็นกาวใจชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าล่าสุดคุณพ่อหนึ่งนึกคิดก็ได้โพสต์รูปน้องเทคออฟพร้อมกับแคปชั่นว่าทายาทคนใหม่ของครอบครัวบุญทองเด็กชายเหนือเมฆเกิดวันที่1 พฤศจิกายนตามมาด้วยแฮชแท็กหลานคนแรกคุณตาหนึ่งเห่อไม่เห่อละเห่ออยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะคะตามมาด้วยอีกรูปค่ะหลานเหนือเมฆยักคิ้วยิ้มให้ด้วยมากกว่ารักเด็กชายเหนือเมฆหลานคนแรกของคุณตาก็ดูท่าว่าทุกอย่างดีขึ้นแล้วล่ะนะคะส่วนคุณแจซอนเองก็กลับมาตั้งค่าใน Instagram เป็นแบบ Public และเปิดให้ทุกคนเข้าดูได้ปกติพร้อมกับโพสต์รูปภาพของลูกชายของเธอนะคะพร้อมกับข้อความว่าระบุชื่อจริงชื่อเล่นน้ำหนักแรกคลอดตลอดจนวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของลูกชายก็ว่ากันไปก็มีเพื่อนดาราเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะเลยทีเดียวนะคะอย่างมะนาวสอนศิลป์จักรจันทร์อคัมศิริเป็นต้นจ้าก็ขอให้หลังจากนี้มีแต่เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะปรับความเข้าใจกันแล้วหวังว่าเรื่องที่ผ่านๆมาเนี่ยให้อภัยกันละกันแล้วก็เดินหน้าไปต่อครอบครัวยังไงก็ตัดไม่ขาดนะคะ